Okay, Sawadee-ka. Good morning, everyone. Welcome to the third session of our soil introductory course. สวัสดีตอนเช้าทุกคนนะครับขอต้อนรับสู่การอบรมเกี่ยวกับดินนะครับตอนที่ We had the two previous sessions successful, and I have no doubt that this third and final session will likewise be a successful one. ก็เราได้อบรมไป2 รอบนะครับซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็หวังว่ารอบสุดท้ายวันนี้ก็จะผ่านไปด้วยดีเช่นกันนะครับผม Credit to Landon and good translations and active participation from everyone. ก็ยินดีนะครับที่อาจารย์แลนดอนได้เข้ามาให้ความรู้อีกรอบนะครับแล้วก็รวมทั้งผมที่จะช่วยแปลแล้วก็ผู้เข้าร่วมทุกคนนะครับที่มีความกระตือรือร้นนะครับ I just want to share to you some of my excitements vis-a-vis this session. เดี๋ยวเกี่ยวกับความตื่นเต้นเกี่ยวกับการอบรมในวันนี้หน่อยนะครับ As we go through this session, it gives me more ideas on how we can move forward in terms of our future training course on, I would call right now tentatively something like natural fertility soil, natural fertility management, something like that. ก็อาจจะเป็นแนวคิดสำหรับการหลังจากได้อบรมกับ 2-3 รอบแล้ววันนี้นะครับก็จะเป็นแนวคิดสำหรับการอบรมในอนาคตนะครับที่เราจะทำนะครับอาจจะมีหัวข้อการอบรมเรื่องการดูแลดินในระบบของธรรมชาติอะไรประมาณนี้นะครับ We can draw, and I can draw from my experience dealing with many farmers, professionals, as well as land agricultures. ก็เราสามารถที่จะออกแบบนะครับการอบรมนะครับโดยที่เราใช้ประสบการณ์ที่เราไปทำงานกับเกษตรกรแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญที่ได้เข้ามาช่วยเหลือนะครับ So in a way, this 3-series course or training is like an opening wedge, opening the door for us to look at how we can craft our own training course. ก็การอบรมทั้ง3 ครั้งนี้นะครับก็เหมือนกับว่าเราเปิดใจหรือว่าเปิดประตูไอโคของเรานะครับให้มีแนวความคิดหรือว่าไอเดียใหม่ๆเพื่อที่ว่าเราจะได้มีออกแบบการอบรมในเรื่องของดินของเราอนาคตของเราเองนะครับ So without much ado, again, I'd like to express our thanks for invaluable contribution by Landon for this opportunity to learn. ก็ขอบคุณอาจารย์แลนดอนอีกรอบนะครับที่ได้เสียสละเวลานะครับมาให้ความรู้กับพวกเรานะครับ So I don't want to take much time. I'll turn it over to Landon so Landon can start the session. So thank you very much. Farmers, we want to farm with excellence. ด้วยการที่เราเป็นผู้มีความเชื่อนะครับแล้วก็เป็นเกษตรกรด้วยนะครับเราไม่จำเป็นที่เราต้องทำแค่วันต่อวันนะครับการงานแต่ว่าเราสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆนะครับสามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญได้นะครับ Okay, so to understand a little bit about soil pH and soil fertility and nutrients in the soil, we have to understand ions. ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ pH นะครับค่าความเป็นกรดเป็นด่านในดินนะครับเรียนรู้เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ในดินนะครับเรียนรู้เกี่ยวกับธาตุอาหารในดินนะครับสิ่งแรกที่เราต้องเรียนรู้คือเขาเรียกว่าไอออนนะครับภาษาไทยก็ใช้ไอออนนะครับ Okay, if I were to take a piece of paper and I were to tear it in smaller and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  smaller pieces and use tweezers and use a microscope and tear it all the way down, I could tear it all the way down to a single molecule. ถ้าเกิดว่าอาจารย์เขาเอากระดาษมา1 แผ่นนะครับแล้วก็ฉีกพยายามฉีกให้มันเล็กสุดถึงแม้จะใช้กล้องจุลทรรศน์ฉีดให้มันเล็กสุดที่เขาสามารถทำได้นะครับมันก็จุดที่เล็กสุดที่เขาฉีกออกมาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นโมเลกุลนะโมเลกุลของกระดาษที่เล็กๆนะครับ Okay, and molecules are made up of individual atoms.
ซึ่งโมเลกุลนั้นน่ะก็เกิดจากการรวมตัวของอะตอมนะครับอะตอมเล็กๆๆๆมารวมตัวกันก็จะกลายเป็นโมเลกุลนะครับ Okay? So an ion is a specific kind of atom. แล้วก็คำว่าไอออนนะครับไอออนก็คือเป็นอะตอมชนิดหนึ่งนะครับเป็นชนิดพิเศษนะครับก็คืออะตอมเล็กๆนั่นแหละครับคือไอออนแต่ว่าเป็นชนิดพิเศษนะครับของอะตอมชนิดหนึ่ง Okay? And it is an atom that has an electric charge. แล้วก็ในไอออนนะครับจะมีประจุไฟฟ้าเนาะลบประจุบวกประจุลบอะไรพวกเนี้ยครับ Okay, we all probably understand just some very basics about electricity, right? ก็คือเราบางคนก็อาจจะเข้าใจพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับไฟฟ้าเนาะนักคลื่นไฟฟ้าอะไรพวกนี้ครับเนาะ Okay, your moped, your car, the tractor, all of these things have a battery. ก็อย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างที่เราทำนะครับที่เราใช้อาจจะเป็นรถยนต์อาจจะเป็นอะไรพวกเนี้ย And that battery แบตเตอรี่เนาะแบตเตอรี่อยู่แล้ว That battery has two posts. แบตเตอรี่มี2ขั้วใช่ไหมครับ What do we call those two posts? 2ขั้วนั้นคือบวกกับลบ Okay? Positive ใช่ and negative. We have a mechanic here too, so he'll help us out. ช่างอยู่นี่นะครับ Positive and negative, ใช่ right? นะครับแบตเตอรี่ที่เราเจอนะครับมีขั้วบวกขั้วลบอยู่แล้วนะฮะ Okay, an ion can be either positive or it can be negative. สำหรับขั้วของไอออนนะครับสามารถเป็นได้ทั้งขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนะครับ If it is positive, we call it a cation. ถ้ามันเป็นขั้วของไอออนเนี่ยมันเป็นขั้วบวกนะครับ เราจะเรียกว่าภาษาไทยว่าใช้ภาษาอังกฤษนะว่า cat ion นะครับ Okay? And if it is negative, we call it an anion. แต่ถ้าเป็นขั้วของไอออนตัวนั้นเป็นขั้วลบเราจะเรียกว่า an ion นะครับ Okay. The charge of an electron. Okay, let me back up for 1 second. Atoms have protons, neutrons, and electrons, right? ถ้าพูดถึงวิทยาศาสตร์เคมีประจุไฟฟ้านี่นะครับว่าอะตอมเนี่ยในอะตอมนี่มันจะมีประจุที่เรียกว่าอิเล็กตรอนโปรตอนแล้วก็นิวตรอนนะครับ3อย่างนะครับ Okay, let's make this really practical. What is this? สูตรตัวนี้คืออะไรใครพอจะตอบได้บ้างใครเรียนวิทยาศาสตร์มาครับ Salt, right? เป็นสูตรของเกลือ This is salt, or we can call it sodium chloride. ก็เป็นสูตรของโซเดียมคลอไรด์นะครับเป็นสูตรของเกลือนะครับ Okay, so if I were to take these and I take one individual sodium atom, okay, ถ้าเกิดดึงไอออนของโซเดียมออกมานะครับ1ตัวนะครับ let's see. It's going to look something like this. We're going to have a center that's going to have 17 protons. Now I could draw them like circles, all these protons and neutrons in the middle, okay? But I'll just say that in the middle, it has 17 protons. ในตัวที่เราดึงมานะครับในจุดกลางนั้นมันจะมีโปรตอนนะครับอยู่ทั้งหมด17นะครับ17โปรตอนนะครับ Okay, and then I'll just use an E. It's going to have electrons that are in these fields around the outside, okay? How many have I got here? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. We'll say there's 8 there, okay? Okay, let's do that first. ข้างในตรงกลางสุดจะเป็นโปรตอนใช่ไหมครับแล้วก็ข้างวงนอกก็จะเป็นอิเล็กตรอนนะครับ Okay, so the protons also have a charge, they're positive. โปรตอนนี้ก็มีขั้วเป็นบวกนะครับ And the electrons have a charge, they are negative. แล้วก็อิเล็กตรอนนะครับมีขั้วเป็นลบ Okay, so I've got 2 here, 8 here. That means I'm going to have another 7 on the outside. Okay,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay? ก็ข้างนอกคืออิเล็กตรอนมันอยู่ข้างนอกแต่มันต้องมี17ตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะมีเป็นวงนอกวงในนะครับก็คือทั้งหมดก็จะมี17ตัว Okay? This outside, we won't go into technical details. The importance of the outside shell is that it always wants to have 8 electrons on the outside. Yeah. ข้างนอกสุดนะครับของอิเล็กตรอนข้างนอกสุดนะครับมันต้องมี X is number 8 bet. มันต้องมี8ตัวนะครับ Okay? But because there's 17 protons in the bunch in the middle, and there are electrons that are going around the outside, like an orbit, like we go around the sun. ก็คือข้างในสุดเป็นโปรตอน17ใช่ไหมข้างนอกมันจะเป็นอิเล็กตรอนที่ส่วนมากจะกระจายอยู่รอบนอกนะครับ Okay? So this atom right now that I drew, this sodium atom, has the same number of protons as electrons. ก็คืออะตอมที่อาจารย์ดึงมาตรงนี้ก็คือถ้าเราพูดถึงจำนวนโปรตอนกับอิเล็กตรอนก็คือ17ตัวเท่ากัน Okay, is this an ion? เป็นถือว่าเป็นไอออนนะครับตรงนี้ที่เขาดึงออกมาแล้วเขาจะแยกเป็นโปรตอนกับนิวตรอนตรงนี้มันมี17เท่ากันถือว่าเป็นไอออนไหม Yes or no? We have 17 and 17. 17เท่ากัน17อิเล็กตรอนแล้วก็17โปรตอนถ้าดูตามหลักข้างบนที่คำที่ไปข้างบนนี้มันถือว่าตัวนี้ถือว่าเป็นไอออนไหมครับเป็น Okay. If the number of electrons and protons is the same, it is not an ion. อาจารย์บอกว่าถ้าเกิดจำนวนของอิเล็กตรอนกับโปรตอนเท่ากันเนี่ยมันจะไม่ใช่ไอออนนะครับถ้าจำนวน2ตัวนี้เท่ากันมันจะไม่เป็นไอออน Okay? So it's always wanting, because the outside wants to have 8, it's always trying to receive an electron. And whenever it receives that electron and it has 18 here, then there is one more electron than proton, and that gives it a charge, an electric charge. ก็คือถ้าเกิดว่าเพราะว่าไอ้ข้างนอกอิเล็กตรอนมันสามารถส่วนดึงมาเพิ่มเสริมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดจำนวนของอิเล็กตรอนมีมากกว่านะครับหรือว่าจำนวนไม่เท่ากันเนี่ยมันถือว่าจะมีประจุไฟฟ้าค่ามันจะไม่เท่ากับ0แล้วมันจะเป็นประจุบวกก็ได้ลบก็ได้นั่นนะถือว่ามีประจุไฟฟ้านะครับ Okay, that makes it an ion. พอมันมีประจุไฟฟ้า1ตัวปุ๊บค่าไม่เท่ากันปุ๊บถือว่าเป็นไอออนนะครับ Okay, so a cation has a positive charge. That means it has more protons than electrons. แค่ไอออนนะครับเป็นประจุบวกนะครับส่วนมากเป็นประจุบวกดังนั้นเนี่ยถ้ามีประจุบวกนั่นแสดงว่าอิเล็กตรอนมันจะน้อยกว่าโปรตอนนะครับ Okay, an anion has more electrons than neutrons, so it has a negative charge. ส่วนแอนไอออนนะครับมันจะมีประจุลบนะครับเป็นประจุลบนะครับดังนั้นเนี่ยอิเล็กตรอนมันก็จะมีมากกว่าโปรตอนนะครับ Okay, so we would say that we end up with a sodium that has a negative charge. We end up with chlorine with a positive charge, and then they attract to each other to become sodium chloride. That is an ionic compound. Sodium with calcium With chloride, sodium and chlorine. ตัวอย่างนะครับเรามีโซเดียมกับคลอรีน and then what's the name It becomes an ionic compound. ก็จะเป็นมันรวมกันก็จะเป็นสารประกอบของไอออนนะครับ Okay, so here that's just showing how that works. If you are giving up an electron or you are receiving an electron.
ภาพนี้แค่อธิบายเกี่ยวกับตัวอิเล็กตรอนสีเหลืองนะครับรอบนอกนะครับว่าอิเล็กตรอนนี้มันสามารถรับแล้วก็ปล่อยออกได้นะครับ Any questions so far? งงไหมครับ มีคำถามไหม Ask now. Let's figure it out before we move on to pH. เราไม่เข้าใจให้อธิบายใหม่อีกรอบแรกนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเข้าไปพูดถึงเรื่องของความเป็นกรดเป็นด่างนะครับ pH มันก็จะกลับไปเกี่ยวกับพวกนี้อีกนะครับ What's not making sense yet? ตรงไหนบ้างครับที่จะให้อธิบายเพิ่ม เราจะรู้ได้ยังไงว่าค่าโปรตอนแต่ละตัวเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันมี1มี2มี3 so โปรตอนอิเล็กตรอนนะครับ how can we know the number of proton and electron for each atom Yes, that's a great question. Tim, that's a really good question. คือคำถามที่ดีมากครับ Okay. Bam. Okay. Have you seen this before? เคยเห็นไหมครับชาร์ตนี้ This is all of the known elements. ก็คือเป็นองค์ประกอบทั้งหมดนะครับเป็นธาตุทั้งหมดนะครับ Okay. So all of them it's really small, you can't see it, but hydrogen has a number right here. You see that number? ตรงบนสุดที่เป็น H เป็นไฮโดรเจนนะครับมันจะมีตัวเลขอยู่ข้างบนนะครับ What's the number? Can anyone read it? It's tiny. เห็นไหมครับตัวเลขมันเป็นเลขอะไร 1. เลข3 Okay. เลขหนึ่ง This is 1. Hydrogen is 1. Then helium is 2. And then มี come 1แล้วก็ฮีเลียมมี2 back here 3, 4. Boron is 5. Carbon is 6. Nitrogen is 7. ก็จะมีเลขบอกนะครับอย่างไนโตรเจนก็จะมี7นะครับคาร์บอน B นะครับจะเป็นเลข5นะครับ That's the number of protons in the atoms of that element. อันนั้นเป็นจำนวนของโปรตอนนะครับที่เขาบอกไว้ในอะตอมของธาตุแต่ละชนิดนะครับ So that's how we know how many. So sodium. Let's go to sodium. เดี๋ยวเราจะลองแสดงตัวอย่างของโซเดียมว่า What did I do? You know what I drew here? Sorry, I drew chlorine, จะ not sodium. คลอรีนนะครับไม่ใช่โซเดียมเนาะ This one's chlorine. เป็นคลอรีนนะครับ Chlorine has 17. Chlorine has นะครับ 17. มีโปรตอนอยู่17นะครับมันจะมีสูตรอยู่แล้วครับในตัวนะครับ I flipped it. Sodium has 11. แล้วก็โซเดียมมี12นะ11นะครับ So let me just draw sodium. We've got 11 protons. Now we're just not going to talk about neutrons for this, เราจะ okay? พูดถึงโปรตอนกันนะครับว่าโซเดียมมันมี Okay. 11นะตามสูตรตามแผงแล้วนะครับ So we've got here 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 electrons. Okay, now what happens whenever it's in its neutral state for, I'm going to get confused now, sodium. There are 8 electrons here in this shell, and there's only 1 in the outer shell. อันนี้เป็นตัวอย่างของโซเดียมใช่ไหม Sodium. ครับนะครับที่ตรงกลางที่เป็น11เมื่อกี้เราว่าเป็นโปรตอนใช่ไหมแต่ว่าข้างนอกวงข้างนอกจะเป็นอิเล็กตรอนนะครับอิเล็กตรอนข้างนอกจะมี8ตัวนะครับ So do you remember every atom wants to have 8 in its outermost shell? แล้วก็ที่อาจารย์เขาบอกเมื่อกี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอะตอมส่วนมากเนี่ย So มีอิเล็กตรอน8นะครับ8ตัวอยู่ข้างนอก So if it can give away this electron, then this becomes the outer shell and it has 8. ก็คือตัวหนึ่งถ้าออกไปนะครับโดนดึงไปนะครับมันก็จะไม่ครบ8ตัวนะครับ So then what is it doing? It is going to donate this electron to the chlorine atom, okay, which gives both of them an opposite charge, and then they form a compound.
ก็คือการที่จะมาเป็นส่วนประกอบได้แล้วนะคือมันต้องมีการแลกเปลี่ยนชาร์ตอย่างนี้นะครับก็คือพอมันแลกเปลี่ยนชาร์ตได้ปุ๊บมันถึงจะมารวมเป็นเขาเรียกว่าสารประกอบไอออนได้นะครับ Okay? จะเข้าใจยากหน่อยไหมครับ Other questions? That's a great question. เป็นคำถามที่ดีนะครับคือมันจะมีสูตรมันจะมีตัวเลขบอกอยู่แล้วครับว่ามีกี่ตัว So is that when two atoms come together, they call it a compound? Or more than two. Yeah. มันก็จะมีคำว่าเมื่อตอบมารวมกันนะครับมันจะเป็นคนนะครับภาษาสารประกอบนะครับเป็นสารประกอบไอออนนะครับสองอะตอมมันเจอกัน Okay, so sometimes there might be three compounds, like let's ห say รือว่า3ก็ได้4ก็ได้มารวมนะครับ sodium hydroxide. We've got sodium, oxygen, hydrogen. ก็สารประกอบมันจะเป็น3อย่างเช่นตัวอย่างคือโซเดียมออกซิเจนและไฮโดรเจนมารวมกันนะครับก็เป็นสารประกอบไอออนนะครับไอออนิก Okay? Other questions about ions? คำถามอื่นไหมครับ Okay. Let's talk about soil reaction or pH. เดี๋ยวมาดูเรื่องของค่า pH นะครับหรือว่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะครับ Okay. Everybody take a deep breath. หายใจเข้าลึกๆครับผมหายใจเข้าลึก Okay. pH is the negative logarithm of the hydrogen ion concentration. เมื่อพูดถึง pH นะครับเราจะมาดูตรงไอออนของไฮโดรเจนนะครับซึ่งมันจะมีค่าติดลบนะครับแล้วก็จะดูความเข้มข้นของไอออนของไฮโดรเจนที่มีค่าเป็นลบนะครับ So soil pH is exactly the same. It doesn't matter if you're talking about the pH of wood, water, the hand sanitizer. It means the negative logarithm of the hydrogen ion concentration. pH จริงๆนะ pH เนี่ยค่า pH ความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มีเฉพาะในดินเนาะมันมีทุกอย่างที่เป็นสิ่งของครับไม่ใช่เป็นของเหลวน้ำไม้มันจะมีค่า pH หมดนะครับแล้วก็ในดินก็คือใช้หลักการเดียวกันหมดเลยครับก็คือมันจะเป็นความเข้มข้นของไอออนนะครับ Okay? ไฮโดรเจนไอออนที่เป็นค่าเป็นลบนะครับ Okay. So we've talked some about salt. Okay? เมื่อกี้เราคุยเกี่ยวกับเกลือนะครับ Let's talk about another very important compound. เดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ God made a compound that is unique in all the universe. พระเจ้าสร้างสิ่งหนึ่งมานะครับที่เป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็เหมือนกันทั่วโลกนะครับ It is very, very special. เป็นสิ่งที่พิเศษมาก Scientists who study this compound say it is the most beautiful compound you could imagine. นักวิทยาศาสตร์นะครับที่เรียนเกี่ยวกับไอ้ตัวนี้นะครับองค์ประกอบตัวนี้บอกว่าตัวประกอบตัวนี้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สวยที่สุดในโลกนะครับ Okay, we're just going to talk about one small aspect of this compound. แต่ว่าเราจะมาคุยเกี่ยวกับจุดด้านเล็กๆของตรงนี้นะครับองค์ประกอบนี้ Everyone know this one? อันนี้คืออะไรครับสัญลักษณ์ของอะไร H2O I'm gonna borrow this for a moment. Okay. So, I believe this is water. คือ Okay. อันนี้เป็นน้ำนะครับ It is lots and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  lots of this compound. และนี่ก็คือส่วนประกอบของนั้นจะมีเยอะมากนะครับ Okay. Now, at any given time, every second of every day, there is something happening here. ก็คือในเขายกตัวอย่างในขวดน้ำเนี่ยในน้ำเนี่ยคือทุกเวลาทุกนาทีมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับมันขึ้นตลอด It's called dissociation. Dissociation Sorry, I did not prepare my translator as well as I should have. Dissociation. See if you can find that. So, let's see. Separation or splitting. All right, let's just talk about it. Let's just talk about what it means. That's more important.
this will disassociate, it will separate, okay? And we will have hydrogen. โอเคการแตกตัวหรือว่าการแยกตัวออก Okay, so we will have, when it separates, so this right now is not an ion, this is a compound and it is neutral, okay? ก็คือ H2O น้ำตรงนั้นนะครับ Means there's no charge, that's what I mean, no charge. ก็คือน้ำตรงนั้นก็คือจะไม่มียังไม่มีประจุไฟฟ้านะครับยังถึงว่ายังไม่เป็นไอออนเนาะยังไม่เป็นประจุไฟฟ้า When these, so it looks like this, we've got an oxygen and we've got two hydrogens, and what happens is one separates. One hydrogen separates. ออกซิเจนนะครับเวลาแยกตัวมันจะเป็นไฮโดรเจนนะครับแล้วก็จะมีพอมันแยกตัวปุ๊บมันจะมีตัวหนึ่งที่ยังติดอยู่นะครับ Okay, so we have in this bottle H2O. ในขวดตรงนี้นะครับเรามีสารตรงนี้นะครับ H2O. And some of it will separate into hydrogen and hydroxide. ในตัวเนี้ยบางตัวนะครับไม่ใช่ทั้งหมดอาจจะเป็นบางตัวในน้ำใน H2O ตัวเนี้ยมันสามารถแตกตัวเป็นไฮโดรเจนกับไฮดรอกไซด์นะครับ How much of it is going to disassociate? คิดว่ามากเท่าไหร่ที่มันสามารถ In other words, แตกตัวออกมาได้ how much is here and how much of it is in this state? จะมีมากเท่าไหร่นะครับในตามนั้นคือมันสามารถแตกตัวไปได้มากเท่าไหร่ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. All right, wait, 12, 13. I'm doing this wrong. I got a 14. Okay, 1. Okay. That many molecules per liter. Okay, 14 decimal places, right? So what we call that is log 14, base log 10. ก็คือมันจะแยกตัวไปถ้าเป็นจุดถ้าเป็นปกติ 0.0 นั่นนี่เท่านั้นน้อยใช่ไหมที่มันจะเป็น 0.00 ก็คือประมาณ 0.14 ตัวนะครับซึ่งมันจะมีเป็นสูตรก็คือ log แล้วก็ลบ 14 อย่างนี้นะครับเป็นสูตรทางวิทยาศาสตร์ต่อน้ำ1 ลิตร So this is the number for how many molecules are going to separate. อันนี้เป็นตัวเลขของจำนวนโมเลกุลที่แยกตัวมาจากตัวนั้นนะครับ Okay? แตกตัวออกไปนะครับ Is everybody okay so far? โอเคไหมครับ Okay? Everybody's kind of shaking their heads, kind of, sort of. Okay. This is just another way to write this. Same thing. log ลบ 14 นั่นจริงๆแล้วก็เป็นอันเดียวกับ 0.00 นั่นแหละครับอันเดียวกันแต่ว่าบางทีเขียนให้มันง่ายขึ้นมันก็จะเป็นสูตรตรงนั้นเนาะ Okay? So when we talk about pH, we're talking about how many of this we have in the water separated out. เวลาเราพูดถึง pH นั่นก็คือเราจะพูดถึงว่าไฮโดรเจนนะครับมันแตกตัวออกไปเท่าไหร่นะครับในดินหรือว่าในน้ำของเรานะครับ Okay? So, if they are the same, the number of hydrogen and the number of hydroxides are equal to each other. แต่ Okay? เมื่อมันแตกตัวมาแล้วนะครับแล้วก็จำนวนของไฮโดรเจนนะครับกับจำนวนของไฮดรอกไซด์มันเท่ากันนะครับ Then we say the water is neutral. เราก็เลยบอกว่าน้ำตรงนั้นเนี่ยความเป็นกรดเป็นด่างก็คืออยู่ที่ตรงกลางนะครับปานกลางนะครับ How many of you have heard the term neutral? Neutral pH. ความเป็นกรดเป็นด่างปานกลางนี่ใครเคยได้ยินบ้างครับ Everyone heard that before? Have you ever bought soap and you're in the shower, taking a shower, and you look and it says pH balanced? บางทีเราอาบน้ำนะครับไปซื้อสบู่มาถ้าเราดูที่กล่องสบู่มันจะเขียนว่าค่
ค่าความเป็นกรดเป็นด่านปานกลางนะครับเท่ากันอะไรประมาณเนี้ยครับ Okay? If it's balanced, what that means is the number of hydrogen atoms is the same as the number of hydroxides. Okay? That means that the hydrogen is log minus 7 and the hydroxide is also log minus 7. ก็คือถ้าเขียนเป็นสูตรนะครับถ้าเกิดว่าถ้าเขาเขียนว่าค่าความเป็นกรดเป็นด่างนะครับมันเท่ากันก็แสดงว่าไฮโดรเจนเขามี7เพราะว่าทั้งหมดมันต้องมี 14 ใช่ไหมพอไฮโดรเจนมันมี7ดังนั้นเนี่ยไฮดรอกไซด์มันก็ต้องมี7เหมือนกันมันรวมกันจะได้ 14 Now what you notice is these are the same, right? ก็คือถ้าเราดูสูตรตรงนี้มันเท่ากันใช่ไหมครับอันเดียวกัน Okay? So when we're talking about neutral, it means we're talking about the negative logarithm of the hydrogen ions. That's this. เมื่อเราพูดถึงคำว่าเป็นกลางนะครับส่วนมากเราจะเจาะไปที่ไฮโดรเจนนะครับส่วนที่เป็นไฮโดรเจนไอออนนะครับ Okay? So the concentration here is log minus 7, which means the pH, if we take the log, it's minus 7. And if we take the negative of that, two negatives make a positive. So we just call this pH 7. ก็คือเราเคยได้ยินคำว่า pH 7 ไหมครับก็คือว่าความเข้มข้นของไฮโดรเจนมันมีที่-7แต่ว่าเราเพิ่มลบเข้าไปอีกอันหนึ่งก็จะเป็นลบกับลบพอมาเจอเป็นบวกมันก็จะกลายเป็นค่าบวกนะครับถ้าเป็นตามหลักคณิตศาสตร์แล้วลบกับลบมาเจอกันก็จะเป็นบวกตัวนี้เรียกว่าค่า pH 7นะครับค่า pH 7คือค่าปานกลางนะครับ Okay? So if they are all in the hydrogen state or they are all in the hydroxide state, you would have a range of 0 to 14. This is the absolute range of pH. 0 ในการ to วัดค่า 14. pH นะครับความเป็นกรดเป็นด่างนะครับมันจะมีค่าระหว่าง0ถึง14นะครับเขาจะให้ขั้นระดับไปนะครับว่ามันอยู่ระดับไหนนะครับ Okay? Now, we will talk in a minute. If you want to write it down this way, this is just another way to say what I just explained here. ก็คือนี่เป็นคำอธิบายที่อาจารย์เขาได้อธิบายเมื่อกี้นะครับเนาะ Okay? Okay, so 3 possibilities exist. แล้วก็ค่าความเป็นกรดเป็นด่างนะครับมันสามารถออกมาได้3ทางนะครับที่จะออกมาได้นะครับเวลาเราวัดเนาะ Okay? If there are more hydroxides than hydrogen, then the pH is greater than 7. We say this is basic or alkaline. ถ้าเกิดว่าความเป็นกรดเป็นด่างของถ้าเกิดว่าค่าของไฮดรอกไซด์มันมากกว่าไฮโดรเจนนะครับค่า pH มันแสดงว่าถ้าเราดูการ1ถึง14เนี่ยมันจะมากกว่า7นะครับเราก็เรียกตรงนั้นว่าสภาพเป็นด่างนะครับ So I've already said that if it's equal, then it's neutral or 7. แต่ว่าถ้าค่าตรงนั้นมันเท่ากันไฮโดรเจนกับไฮดรอกไซด์ค่ามันเท่ากันเป็น7ถือว่าสภาพเป็นกลางนะครับ And if there are more hydrogens than hydroxides, then the pH is less than 7. แต่ว่าถ้าไฮโดรเจนมีมากกว่าไฮดรอกไซด์นะครับแสดงว่า pH มันจะน้อยกว่า7แล้วก็เราถือว่ามันเป็นกรดนะครับ Okay, so for soil, here's how we would classify different pHs. นี่คือการแบ่งลักษณะขั้นต่างๆของค่า pH ค่าของเป็นกรดเป็นด่างนะครับ Okay, anything less than 3.5 we would say is ultra acid, incredibly acid. ก็คือถ้ามันน้อยกว่า 3.5 ถือว่ามันเป็นเขาเรียกว่ากรดที่รุนแรงที่สุดนะครับรุนแรงมากนะครับ Okay, and then you can see the ranges for extremely acid, very strongly acid, moderately acid, slightly acid. And then notice that what we call a neutral soil also has a range between 6.6 and 7.3.
แต่ในดินนะครับถ้าเกิดค่า pH มันอยู่ระหว่าง 6.6 ถึง 7.3 เนี่ยเราถือว่าเป็นค่าความเป็นกรดเป็นด่างมันเป็นกลางนะครับ Okay. I have never seen soil less than 4.5. จากประสบการณ์ของอาจารย์นะครับเขาไม่เคยเห็นค่า pH ในดินนี่น้อยกว่า 4.5 มาก่อนนะครับ And in the areas of the world I've worked before, I would say that anything between 4.5 and 5.5 is very rare. 4.5 จากการที่เขาไปทำงานสถานที่ที่เขาไปทำงานนะครับค่า pH ที่อยู่ที่ 4.5 ถึง 5.5 นี่ก็ยังเจอไม่ค่อยเยอะนะครับ Okay? So let's look on the alkaline side. มาดูนะครับ So we have neutral, and then we have slightly alkaline, moderately alkaline, strongly alkaline, and very strongly นี่ alkaline. ฝั่งที่เป็นด่างนะครับเมื่อกี้ฝั่งที่เป็นกรดเนาะ Okay, I have very, very rarely seen anything over 8.5. แล้วก็จากประสบการณ์ของเขาก็ไม่แทบไม่ค่อยได้เห็นความเป็นด่างของดินที่มันมากกว่า 8.5 เหมือนกันนะครับ Okay, now I want you to keep in mind what pH is, because those hydrogen ions floating around, or those hydroxide anions floating around, become very important for soil chemistry because they want to connect with other cations and anions in the soil. They're interacting with other things, and that's what makes them available to plants or not available to plants, helpful to plants, toxic to plants. ก็ให้เราจำเกี่ยวกับค่า pH ไว้นะครับเพราะว่าเวลาพูดถึง pH มันจะพูดถึงคำว่าไฮโดรเจนไอออนกับไฮโดรไซด์ไอออนซึ่งมันก็จะไอ้สองตัวนั้นนะครับถ้ามันอยู่ในดินนะครับมันก็จะลอยตัวนะครับมันก็จะลอยตัวไปทั่วไปนะครับแล้วก็มันจะมีผลในการไปถ้ามันลอยตัวมาเจอกันแล้วก็ไปเจอกับสารหนึ่งมันก็จะมีผลในเรื่องของการช่วยดึงธาตุอาหารแล้วก็เปลี่ยนธาตุอาหารในดินให้กับพืชอะไรประมาณนี้นะครับตามหลักเคมีเนาะ Okay, this is a very helpful, very important chart. ชาร์ตตรงนี้นะครับถ้าเราเข้าใจมันนะครับมันจะมีความสำคัญมากในการทำงานนะครับ Across the top is soil pH from 4 all the way up to 9. ข้างบนสุดนะครับเป็นเลข 4 ถึงเลข 9 นะครับเป็นค่าของ pH นะครับค่าของความเป็นกรดเป็นด่างนะ The thicknesses of these lines, of these nutrients, tell you how available they are at a different pH. So you can see here that nitrogen, potassium, and sulfur, that width gets much thinner as you decrease in pH, becomes less available. The plants cannot take it up and use it. ก็ในตารางที่มันจะเป็นแท่งเราจะมีแท่งตรงบ้างนะครับแท่งหัวแหลมบ้างนะครับอย่างอันที่เขียนว่าN นะครับเป็นก็คือธาตุไนโตรเจนนะครับมันมาทางซ้ายปุ๊บหัวมันจะแหลมลงมาใช่ไหมครับแสดงว่าถ้ามันค่า pH มันมาที่ระดับ 4 ลงไปก็คือดินตอนนั้นจะมีค่าไนโตรเจนน้อยลงนะครับซึ่งพืชก็จะสามารถไม่สามารถที่จะดึงไนโตรเจนออกมาได้นะครับ So you might think, oh, if nitrogen is less available to plants at a low pH, then I want to get high pH. ก็เราจะบอกว่าถ้าเกิดว่าpH มันน้อยเนี่ยไนโตรเจนมันก็จะน้อยดังนั้นเนี่ยจะต้องเพิ่มค่าความเป็นกรดเป็นค่า pH ในดินให้มันเพิ่มขึ้นเพื่อที่ว่าจะเพิ่มไนโตรเจนบางคนอาจจะคิดอย่างนี้นะครับ But look what happens. At the high pH, phosphorus is not available, iron and manganese is not available, and copper becomes unavailable. So does zinc. แต่ว่าถ้าเกิดเรามาดูข้างล่างนะครับมันจะมีปลายแหลมๆอยู่ทางขวามือก็คือค่า pH มันสูง 8-9 มันก็จะมีธาตุอาหารบางชนิดนะครับที่มันจะน้อยลงเช่นกันนะครับ Okay? So generally we would say between 5.5 and 7 is the point where more nutrients are available. ดังนั้นเราบอกว่าเอา
เอาที่ดีก็คือดีกว่าว่าถ้าค่า pH อยู่ที่5.5 ถึง 7 ประมาณเนี้ยถือว่าธาตุอาหารมันจะดีสำหรับพืชนะครับ And I would say that lower end is even a little bit low. Like I would want to see maybe about 6.2 up to 7. หรือไม่ก็จะประมาณ is 6.2 even better. นะครับ Okay? So let's talk just a little bit about managing soil pH. การจัดการเกี่ยวกับค่า pH ในดินเนาะ If we add an acid fertilizer to the soil, that is going to increase the hydrogen ions in the soil. ถ้าเกิดเราเติมปุ๋ยนะครับที่เป็นกรดนะครับปุ๋ยที่เป็นกรดลงไปในดินนะครับมันก็จะเพิ่มความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนในดินเข้าไปนะครับ Okay, so here's an example. If I add ammonium to the soil, it's going to combine with oxygen to create nitrate, and then there will be water and extra hydrogen ions that are released. อันนี้คือตัวอย่างของการเพิ่มปุ๋ยหรือว่าที่เป็นกรดลงไปนะครับสารแต่ละชนิดเวลาเราเพิ่มลงไปปุ๊บมันก็จะไปรวมกับสารอีกชนิดหนึ่งมันก็เพิ่มขึ้นแล้วก็หมายถึงว่าความเข้มข้นของไอออนของไฮโดรเจนมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ Okay, so some of this might be, if I put ammonium on, it might be taken up by the plant. It can also convert to nitrate, which can be taken up by the plant, but then in the process of that conversion, it's also going to release hydrogen ions. ก็คือเติมสารเข้าไปพวกนี้ก็คืออยู่ในปุ๋ยแน่นอนว่าเวลาเราเติมปุ๋ยที่มันมีสารอะไรพวกนี้เข้าไปนะครับมันก็จะพืชมันก็จะดูดอยู่แล้วครับพืชมันก็จะดูดแต่ว่าพอพืชมันดูดนะครับพอสารมันรวมกันในตัวพืชมันก็จะเป็นแยกแต่ตัวเป็นไฮโดรเจนไอออนที่เขาบอกเมื่อกี้นะครับ So the more hydrogen ions I'm putting in the soil means that it's going to increase the ratio of hydrogen ions to hydroxide. เพิ่มเราเติมไฮโดรเจนไอออนมากขึ้นไปเท่าไหร่นะครับค่าไฮโดรเจนไอออนมันก็จะเพิ่มสูงขึ้นกว่าไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับ So what's something I can do? Have any of you ever experienced trying to increase your soil pH? What do you usually do? ปกติถ้าเราจะเพิ่มค่า pH ในดินของเราส่วนมากเราทำอะไรบ้างครับเพิ่มค่า pH ค่าความเป็นกรดเป็นด่างในดินใส่ขี้วัวคอมโพสต์แมนนูแอดปูนขาว add the lime Okay, so adding the lime, what does that do? เราเติมปูนขาวเข้าไปมันช่วยยังไงฮะ Okay, there are, ปรับค่า pH เนาะเหมือนกัน yeah, so how? He's saying if I add the lime, that's going to increase the pH. So you have to think, if I'm increasing the pH, then I am decreasing the amount of hydrogen ions. ก็คือถ้าเพิ่มค่า pH ก็แสดงว่าพอค่า pH มาเพิ่มขึ้นนะครับค่าของไฮโดรเจนไอออนมันจะลดลงนะครับมันจะตรงข้ามกันแล้ว Okay, so there's two different kinds of limestone. We might add two different kinds of ก็ lime. มันจะมีปูนอยู่2ชนิดนะครับที่เราเพิ่มนะครับเพื่อค่าเพิ่มค่า pH นะครับ So this is showing, here I'm adding calcium carbonates. อันนี้คืออาจจะใส่แคลเซียมคาร์บอเนตเข้าไป So I put that on my soil, and then it rains. We add water to that, and it goes through a process. It goes through a process. แล้วก็เติมน้ำลงไปมันก็จะสร้างเป็นกระบวนการของมันนะครับ And what happens is it's going to pick up these hydrogens because it needs it to form compounds. So what's formed is we have free calcium. Now what we know is free calcium is needed by the plants, right? It wants to take up that calcium. It's also, we have water and then we have carbon dioxide is released. So that's the process where we're using the hydrogen and we're decreasing that hydrogen ion concentration in the soil. อันก็คือมันจะเป็นการลดความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนนะครับโดยวิธีการเติม
ปูนลงไปนะเพราะว่าปูนนี่มันจะมีแคลเซียมอยู่แล้วใช่ไหมพอแคลเซียมมาเจอกับน้ำแล้วมาเจอกับสารอีกตัวหนึ่งนะครับความเข้มข้นของไขก้อนมันก็จะเจือจางลงนะครับ Okay, we're going to take a break. This is soil pH. If you have questions, come talk to me. I'm happy to talk about it. When we come back, we're going to talk about soil fertility, soil nutrients. ก็นี่เกี่ยวกับค่า pH ในดินนะครับถ้ามีคำถามก็มาถามอาจารย์ได้นะครับเดี๋ยวเรากลับหลังจากทำแล้วเราจะคุยเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ในดินนะครับ So